ทุกคืนฉันจะได้ยินเสียงฝีเท้าใต้เตียงไม่ใช่เสียงวิ่งแต่เป็นเสียงลากอะไรบางอย่างเมื่อคืนเสียงมันใกล้ขึ้นแล้วเตียงก็สั่นเคยได้ยินเสียงแบบนี้ไหมลองเงี่ยวหูฟังดีๆใต้เตียงคุณอาจมี ถ้าเริ่มขนลุกแล้วกดติดตามหลอนใต้เตียงไว้เผื่อคืนนี้จะได้ฟังด้วยกัน